ดีครับคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีโซโล่นะครับเพลงวานิพกนะครับของวงคาราบาวนะครับเพลงนี้ก็น่าจะปี2524ไม่แน่ใจนะครับผมจำได้ว่าแกครั้งแรกน่าจะเป็นเพลงวานิพกนี่แหละครับก็พยายามจะทำให้เหมือนนะครับแต่ก็สำเนียงพี่เล็กคาราบาวก็รู้ๆกันอยู่ครับก็ไม่รู้แกเล่นยังไงดึงขึ้นดึงลงโยกขึ้นโยกลงก็มีนะครับก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองฝึกเพลงนี้นะครับเพราะว่าสำเนียงมันจะได้สำเนียงที่ดีนะครับสำเนียงการโยกการดึงการคึงสายอะไรอย่างเงี้ยก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ดีมินอร์นะครับขึ้นมาตัวแรกก็จะผมจะเล่นในบล็อกดีมินอร์เพนทาโทนิกตรงนี้นะครับบล็อกที่10นะครับฟังดูอาจจะดูง่ายๆนะครับแต่ถ้าจะเล่นให้เหมือนนี่ยากมากนะครับเพลงนี้ก็เริ่มจากสไลด์สาย4เข้ามานะครับที่ช่องที่12แล้วก็มาเล่นที่สายที่3เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูเลยแล้วกันนะก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเริ่มจากสาย4ครับลงมาเล่นสาย3ครับมิวชีครับสาย3ช่องที่10กับ12แล้วก็โยกแล้วก็มีการมิวสายด้วยครับอย่างนี้นะครับมิวปิกให้ได้เสียงแล้วก็มาเล่นที่สายที่1นะครับสายที่1ช่องที่10แล้วก็สาย2ช่องที่3แล้วก็มาเล่นที่สายที่3สาย3ก็มีการโยกแล้วก็มิ้วสายครับเพื่อนๆลองฟังที่สำเนียงนะครับแล้วก็มีโยกโยกที่สาย3ช่องที่12โยกขึ้นมา1เดี๋ยวแล้วก็ออกก็มาเล่นแฮมมอนพุลออฟที่สายที่3ช่องที่10กับ9แล้วก็มาหยุดที่สายที่4ช่องที่10ต่อจากนี้ก็ตรงนี้ก็เล่นคู่นะครับเสียงคู่นิ้วชี้สายที่1ช่องที่10กับสายที่2ช่องที่13เราจะเน้นที่สายที่2โยกขึ้นมาแล้วก็มาเล่นที่สายที่1นะครับช่องที่10อย่างนี้ครับเราเล่นสาย2ช่องที่13ไป10แล้วก็มาเล่นโครมาติกนะครับ
ภูมิติที่สายที่4ช่วงที่12 11 10ก็ขึ้นมาเล่นภูมิติเหมือนกันครับสาย5 12 11 10แล้วก็มาเล่นที่สายที่5ช่องที่8 10ขึ้นมาเล่นสายที่6ช่องที่8สไลด์มา10ก็จบที่สายที่10แล้วก็มาเล่นรูปตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเล่นเหมือนเล่นในคอร์ดดีมิเนอร์นะครับเล่นมิวสายที่สายที่4ช่องที่7 3ช่องที่5ครับ7แล้วก็มีโยกครึ่งเสียงนิดนึงครับสำเนียงนิดนึงอย่างเงี้ยผมจะเล่นตั้งแต่แรกให้ดูนะครับเล่นตามเพลงก็จะเล่นประมาณนี้นะครับก็เพลงนี้ก็พยายามฟังหลายๆรอบนะครับฟังช้าๆหลายๆรอบเล่นฝึกเล่นสำเนียงที่ถูกต้องนะครับของพี่เล็กคาราบาวนะครับผมว่าเพลงนี้น่าจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังฝึกโซโล่นะครับก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดที่รูปกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้